3 สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดของ iPhone 15 Pro Max นะฮะก็คงจะไม่พ้นเรื่องของเลนส์ซูม5เท่านะฮะปุ่ม Action Button นะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB-C นะฮะซึ่งถ้าคุณกำลังเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าลังเลว่าจะซื้อ iPhone 15 Pro Max ดีหรือเปล่านะฮะผมก็อยากให้คุณลองคิดดูว่า3อย่างที่ผมเพิ่งบอกไปเนี่ยที่เป็นตัวชูโรงของรุ่นนี้เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่หรือเปล่าถ้าใช่แนะนำให้จัดนะฮะแต่ถ้ายังไม่ใช่เนี่ย iPhone 15 Pro Max ก็อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับสวัสดีครับผมย้ายมาจาก iPhone 14 Pro ย้ายมาที่15 Pro Max เป็นเวลา3เดือนกว่าแล้วนะฮะมีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะวันนี้เรามาคุยกันครับสิ่งที่ผมชอบมากนะฮะและคิดว่าประทับใจที่สุดรู้สึกว่านี่แหละคือความดีงามของ iPhone 15 Pro Max จัดว่าเป็นไฮไลท์นะฮะก็คือเจ้าเลนส์เทเลโฟโต้นะฮะหรือที่เรียกกันว่าเลนส์คูณ5ก็ได้หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเลนส์120 มม.ซึ่งมันคือเลนส์ที่ทาง Apple เนี่ยจัดไว้ให้แค่ในรุ่น Pro Max เท่านั้นนะฮะเป็นการตลาดที่หลอกให้ลูกค้าอย่างเราเนี่ยควักเงินซื้อรุ่นตัวท็อปนั่นเองนะฮะซึ่งจุดแข็งของเลนส์นี้เนี่ยนะฮะก็คือมันสามารถซูมได้ไกลใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้มันจะแสดงอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยนะฮะเวลาเราใช้มันในโหมด Portrait ฮะเพราะว่าถ้าระวังสิ่งที่เราต้องการโฟกัสไว้นะฮะและเว้นระยะที่พอเหมาะกับฉากสวยๆเนี่ยนะฮะภาพมันจะละลายสวยมากเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาเราเล่นกับพวกแสงไฟดวงไฟต่างๆนะฮะคือโบเก้มาดีมากๆนะฮะนอกจากนี้เนี่ยตัว iOS รุ่นหลังๆรุ่นล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ยังออกแบบมาให้เราสามารถปรับย้อนหลังได้อีกว่าอยากให้ข้างหลังนะมันชัดมากแค่ไหนหรือให้เบลอมากแค่ไหนนะฮะดังนั้นสายถ่ายภาพขาจรแบบผมเนี่ยนะฮะก็เลยขายตัว DSLR ที่ซื้อเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใช้นะขายทิ้งไปเลยเพราะรู้สึกว่าพอมีโทรศัพท์ที่สามารถทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยคงจะไม่ได้แบกกล้องตัวใหญ่ไปไหนมาไหนแล้วนะฮะอีกอย่างนะครับถ้าพูดถึงกล้องโดยรวมของ iPhone เนี่ยนะฮะนอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วเนี่ยวิดีโอก็ไม่แพ้กันเลยนะฮะอย่างเช่นที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะฮะก็เป็นวิดีโอ 4K 60 fps ที่ถ่ายทำด้วย iPhone Pro Max นะฮะมันก็เลยไม่อยู่ในมือผมตอนนี้นะฮะอีกอย่างนะฮะเรื่องของแสงสีเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับอย่างที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนี่ยมีแค่ปรับแสงนิดหน่อยด้วยแอป Photo หลังจากถ่ายเสร็จเท่านั้นเองนะฮะผมไม่เคยใช้โปรแกรมตัดต่อเกรดสีอะไรใดๆเลยนะฮะในวิดีโอของตัวเองนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะก็คือเรื่องของปุ่ม Action Button นะฮะเพราะว่ามันมีความสารพัดประโยชน์ในตัวมันเองมากๆนะฮะโดยถึงแม้ว่าตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยนะฮะ Apple เนี่ยในโฆษณาหรือว่าในการสาธิตการใช้งานเนี่ยนะฮะมันดูเหมือนว่าปุ่มนี้มันจะใช้งานได้แค่หน้าที่เดียวใช่ไหมฮะเวลาเรากดค้างไว้เช่นกดค้างไว้เพื่อปิดเสียงหรือกดค้างไว้เพื่อเข้าโหมดกล้องนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราผูกปุ่ม Action Button ไว้กับชุดคำสั่งใน Shortcut แล้วเนี่ยนะฮะปุ่มเดียวเนี่ยจะสามารถทำได้อีกหลายอย่างเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นเราสามารถทำให้มือถือเนี่ยนะฮะทำแอคชั่นอะไรบางอย่างได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับทิศทางของมือถือที่เรากำลังวางหรือที่เรากำลังถืออยู่ในมือเช่นถ้าผมถือมือถือไว้แนวตั้งนะฮะแล้วกดปุ่มจะเป็นการสแกนจ่ายโดยแอปธนาคารแต่ถ้าเกิดผมวางแนวนอนแล้วก็กดค้างไว้เนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนทิศเวลาดูคลิปหรือว่าอ่านหนังสือเปิดไฟล์ PDF ได้นะฮะหรือถ้าคว่ำจอแล้วกดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการปิดเสียงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปุ่มมันสามารถเซตให้ซับซ้อนกว่านี้ได้ด้วยนะฮะบางท่านเนี่ยตั้งไว้เลยว่าถ้ากด Action Button แล้วตามด้วยปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงภายในกี่วิเนี่ยนะฮะมันจะยังสามารถทำแอคชั่นอะไรเพิ่มเติมได้อีกแต่ส่วนตัวผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้ฟังก์ชันที่มันซับซ้อนขนาดนั้นเพราะว่าไม่รู้จะให้มันทำอะไรนะฮะใดๆก็คือผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะไปลองทำกันดูได้นะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างถัดมานะฮะก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต USB-C นะฮะซึ่งผลของมันเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆได้ง่ายมากขึ้นนะฮะโดยไม่ว่าจะเป็นการต่อไมโครโฟนเมื่อถ่ายวิดีโอนะฮะหรือว่าการอัดเพลงอัดเปียโนต่างๆนะฮะแต่ฮะมันก็มากับข้อเสียบางอย่างนะฮะหมายความว่าถ้าคนใกล้ตัวคนรอบตัวของคุณเนี่ยเขายังใช้ Lightning อยู่คุณก็จะยืมสายเขาชาร์จไม่ได้นะฮะหรือถ้าคุณยังมีอุปกรณ์ Apple ที่ยังต้องใช้พอร์ต Lightning อยู่เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่ต้องชาร์จบ่อยๆนะฮะอย่างเช่นพวก AirPods Pro รุ่นเก่าเนี่ยสุดท้ายคุณก็ยังต้องพกสายชาร์จ2เส้นอยู่ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเวลาที่เราต้องรอไปก่อนนะฮะจนกว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนมาเป็น USB-C ทั้งหมดนะฮะต่อมานะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ผมรู้สึกเฉยๆแล้วก็ค่อนไปทางไม่ค่อยชอบบ้างนะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะฮะก็คือแบตเตอรี่ฮะผมรู้สึกว่าความอึดของมันเนี่ยมันไม่ได้ต่างไปจากตอนที่ผมใช้รุ่น iPhone 14 Pro มากเท่าไหร่นะฮะก็คือชาร์จครั้งนึงเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณเช้าถึงประมาณหัวค่ำ
นะฮะในวันไหนที่ต้องเดินทางนานๆหรือว่าต้องใช้โซเชียลเยอะมากเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะมันก็จะยิ่งหมดไวนะฮะ6 โมงทุ่มนึงก็เหลือ20แล้วแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผมเลือกใช้ฟังก์ชันชาร์จได้เต็มที่ 80% เพื่อถนอมอายุของแบตแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าของมันซื้อมาใช้นะฮะเซตไปเลยฮะให้มันชาร์จได้เต็ม100ทุกครั้งนะฮะแบบนี้เนี่ยยังไงก็อยู่ได้เต็มวันนะครับอีกเรื่องนึงที่หลายคนเป็นห่วงนะฮะเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะอันนี้เนี่ยหลายๆรีวิวบอกไว้ว่าเครื่องร้อนจริงและมีผลต่อการใช้งานนะเพราะว่ามันกระตุกอันนี้ส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยนะฮะผมยังไม่เคยเจอโมเมนต์ที่แบบเครื่องร้อนมากจนน่าเป็นห่วงนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมไม่เล่นเกมในมือถือด้วยนะฮะแต่ว่าผมก็มีข้อสังเกตว่าหลังจากที่ผมเนี่ยถ่ายคลิป 4K สักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนี่ยเครื่องจะอุ่นมากนะฮะแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของการประมวลผลนะฮะแต่ว่าถ้าผมหยิบมือถือมาใช้เลยหลังจากถ่ายคลิปหนักๆเนี่ยนะฮะจะเห็นเลยฮะว่าน้องมีอาการกระตุกนะฮะเฟรมเรทตกจอไม่ลื่นอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าทิ้งไว้สัก 3-4 นาทีเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมพอเครื่องมันเริ่มเย็นลงนะฮะจะว่าไปนะฮะเมื่อพูดถึงเรื่องจอลื่นเนี่ยนะฮะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าด้วยเพราะรู้สึกว่าเวลาถ่ายจอนะฮะเวลาเล่นโซเชียลหรือว่าเวลาอยู่ในเมนู Option ใน iOS เองด้วยซ้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า iPhone 14 Pro ที่ผมเคยใช้อ่ะมันจะลื่นมันจะสมูทกว่านิดนึงนะฮะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้นะฮะยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์เดียวกันก็มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะฮะสุดท้ายนะฮะพอย้ายมาใช้รุ่น Pro Max ที่มันมีจอขนาด 6.7 นิ้วเนี่ยนะฮะผมเนี่ยที่ปกติชอบใช้มือถือด้วยมือเดียวและเคยชินกับขนาด6นิ้ว 6.1 นิ้วมาตลอดหลายปีเนี่ยพอเปลี่ยนมาใช้ 6.7 นิ้วนะฮะก็ต้องยอมรับว่าต้องปรับตัวช่วงแรกเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะผมเนี่ยที่ชอบใช้นิ้วโป้งทำทุกอย่างด้วยมือเดียวเนี่ยต้องหัดใช้ฟังก์ชันลากจอลงมาอยู่พักหนึ่งเลยนะฮะเพื่อที่จะสามารถทำแบบเดิมได้นะฮะเพราะว่าเวลาคุณโหนรถเมล์โหนรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันใช้ได้แค่มือเดียวนะฮะซึ่งบางครั้งพอใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันจะหลุดมือไหมเนี่ยสรุปครับสิ่งที่โดดเด่นของ iPhone 15 Pro Max นะฮะที่ iPhone รุ่นอื่นยังให้ไม่ได้เนี่ยอย่างแรกก็คือเลนส์ระยะไกลที่เวลาเอามาใช้ถ่ายพอร์เทรตแล้วเนี่ยก็คือปังปุริเย่มากนะฮะสายถ่ายภาพเนี่ยซื้อมาแล้วน่าจะต้องชอบแน่ๆนะครับถัดมาก็คือถ้าคุณอยากทำอะไรให้สะดวกขึ้นนะฮะปุ่ม Action Button เนี่ยนะฮะซึ่งมีทั้งในรุ่น15 Pro แล้วก็15 Pro Max เนี่ยนะฮะมันก็สารพัดประโยชน์และน่าจะตอบโจทย์ของคุณได้ดีนะครับและสุดท้ายฮะถ้าคุณต้องทำงานหรือว่าใช้อุปกรณ์เสริมที่เป็น USB-C เนี่ยนะฮะการไม่ต้องมาคอยพกหรือคอยหาอะแดปเตอร์ Lightning เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้า3เหตุผลที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว้าวรู้สึกประทับใจอะไรเป็นพิเศษนะฮะแนะนำว่าคุณก็เอาเงินไปถอยรุ่นอื่นที่มันประหยัดกว่านี้นะฮะหรือไม่ก็เก็บเงินรอรุ่นใหม่ไปเลยก็ได้นะฮะวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์มาแบ่งปันนะครับขอเชิญในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะมาเมาท์มอยกันนะครับแล้วก็ขอรบกวนฝากติดตามช่องแล้วก็ติดตามวิดีโอถัดๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ